สำหรับที่แปลงนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะแค่ประมาณ110กิโลเมตรเท่านั้นนะคะขับรถแป๊บเดียวก็ถึงค่ะและอยู่ใกล้ๆถนน4เลนนะคะถนนสิงห์บุรีบางระจันนะคะตามองเห็นเลยนะคะเห็นไหมคะแค่ประมาณ100เมตรเท่านั้นนะคะเห็นไหมคะรถวิ่งเนี่ยคือเรามองเห็นด้วยสายตาเลยค่ะเจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดนะคะและก็ย้ำเลยว่าแปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนส4จพร้อมโอนค่ะถนนน้ำไฟสาธารณูปโภคครบครันเลยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะซาร่ากับทีมพาดูที่นะคะก็อยู่ที่หมู่ที่7นะคะตำบลต้นโพอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะตอนนี้นะคะซาร่าก็อยู่ที่ถนนสิงห์บุรีบางระจันนะคะซึ่งเป็นถนน4เลนนะคะวันนี้เราก็มีพื้นที่ที่ดินแบ่งขายสวยๆนะคะโฉนดคุดแดงนส4จนะคะพร้อมโอนมากๆซึ่งฝั่งตรงกันข้ามแปลงที่ดินนะคะก็จะเป็นคลองชลประทานนะคะซึ่งที่นี่ซาร่าบอกได้เลยว่าเด็ดมากๆนะคะทั้งน้ำทั้งไฟและก็สาธารณูปโภคสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆเลยทีเดียวนะคะซึ่งแปลงที่ดินนะคะก็จะเข้าไปในซอยนี่เองนะคะปากซอยก็จะมีกาแฟอร่อยๆนะคะกาแฟริมคลองถ้าเกิดว่าใครมานะคะก็สามารถแวะมาชิมมาทักกันได้นะคะแม่ค้าน่ารักมากๆซึ่งทางเข้าของแปลงที่ดินนะคะก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับทางเข้าวัดสะอาดราชบำรุงนะคะซึ่งก็เข้าไปในซอยนี่เองค่ะมาเลยสำหรับฝั่งตรงกันข้ามแปลงที่ดินที่ซาร่าจะพาไปดูวันนี้นะคะก็จะมีคลองน้อยแต่ว่าคลองน้อยใหญ่มากๆเลยนะคะเป็นคลองที่ใหญ่มากๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อที่ดินเป็นบ้านสวนหรือว่าทำเกษตรทำกิจการที่ต้องใช้น้ำนะคะที่แปลงนี้เหมาะมากๆเพราะว่าอยู่ติดใกล้ๆคลองน้อยนะคะหรือว่าคลองที่มาจากแม่น้ำน้อยค่ะซาร่าก็อยู่ในโครงการสิรินดา88นะคะตั้งอยู่หมู่ที่7ตำบลต้นโพอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีจ้าที่ดินแปลงนี้นะคะก็เป็นที่ดินที่ถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะมาสร้างที่พักอาศัยได้เลยนะคะที่แปลงนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆวัดยวดนะคะแค่ประมาณ1กิโลเมตรเท่านั้นนะคะก็อยู่ใกล้ๆวัดหลวงปู่บุตรดานะคะก็ประมาณ 1.1 กิโลซึ่งถนนด้านหลังนะคะก็คือถนนสิงห์บุรีบางระจันนะคะซึ่งถ้าเราขับเรื่อยๆนะคะผ่านเส้นนี้ถ้ามุ่งหน้าไปทางบางระจันนะคะที่แปลงนี้ก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนบางระจันนะคะแค่ประมาณ2กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะที่แปลงนี้นะคะทางเข้าก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะซึ่งเข้ามาในแปลงที่ดินนะคะจะมีไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมแล้วนะคะมีพร้อมให้บริการเลยแล้วก็ย้ำชัดๆว่าที่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จค่ะสาธารณูปโภคครบครันนะคะและก็เจ้าของพร้อมที่จะยื่นกู้สินเชื่อกับธนาคารให้ด้วยค่ะถนนในโครงการนะคะกว้าง6เมตรค่ะเป็นถนนหินคลุกนะคะซึ่งแปลงที่ดินนะคะก็จะอยู่2ฝั่งของถนนในโครงการค่ะสามารถปลูกบ้านหันหน้าชนกันได้นะคะถ้าเกิดว่าแปลงที่ดินนะคะด้านซ้ายมือของซาร่าจะหันออกถนนในโครงการนะคะเป็นทิศตะวันออกนะคะส่วนแปลงขวามือนะคะก็จะหันหน้าออกถนนโครงการเป็นทิศตะวันตกค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะหรือเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อแปลงที่ดินนะคะแล้วอยากจะปลูกบ้านนะคะสามารถปรึกษาแบบบ้านได้ฟรีนะคะติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะคะที่แปลงนี้เจ้าของที่ดินขายเองเหมือนเดิมค่ะพร้อมต้อนรับนะคะสำหรับ8ครอบครัวนะคะซึ่งแต่ละแปลงนะคะก็เนื้อที่ประมาณ100ตารางวานะคะราคาตารางวาละ 4,900 บาทเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าสนใจนะคะสามารถติดต่อคุณปลานะคะเจ้าของแปลงที่ดินได้เลย0933978996นะคะเป็นเบอร์เจ้าของโดยตรงสามารถโทรมาติดต่อสอบถามปรึกษาหรือว่าต่อรองราคาได้เลยนะคะคุณ
ปลายินดีนะคะที่จะให้คำปรึกษาทุกเคสทุกกรณีนะคะหรือถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากที่จะติดต่อทางไลน์นะคะสามารถแอด ID ไลน์ตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะซาร่าย้ำเลยว่าเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะค่าใช้จ่ายในการโอนคุณปลาหรือว่าเจ้าของที่ดินเป็นคนออกให้ทั้งหมดนะก็สามารถที่จะสอบถามต่อรองราคาได้นะคะถ้าชอบจริงๆนะคะเรามาคุยกันค่ะสำหรับสถานที่ใกล้เคียงแปลงที่ดินนะคะโรงพยาบาลสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะวิทยาลัยอาชีวะสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่4 กิโลเมตรค่ะวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่4 กิโลเมตรเห็นไหมคะว่าในระยะแค่4 กิโลเมตรมีทั้งโรงพยาบาลมีทั้งสถานศึกษานะคะต่อไปเรามาดูห้างสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆกันนะคะ Global House นะคะอยู่ใกล้ๆแค่4 กิโลเมตรเหมือนกันจ้าโลตัสสิงห์บุรีนะคะห่างแค่6 กิโลเมตรแมคโครสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่8 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะส่วนอาหารแม่ลาปลาเผานะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะท็อปพลาซ่าสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นไพบูลย์ไก่ย่างนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่6 กิโลค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาพื้นที่สำหรับปลูกสร้างที่พักอาศัยนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะถือว่าตอบโจทย์เป็นลำดับต้นๆของจังหวัดสิงห์บุรีเลยนะคะเพราะว่าสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ private นะคะแต่ว่าอยู่ไม่ไกลจากสถานที่อำนวยความสะดวกของตัวเมืองสิงห์บุรีเลยค่ะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากเหมายกแปลงนะคะก็สามารถติดต่อคุณปลาเบอร์นี้ได้เลยมีราคาส่งแน่นอนค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มาดูแปลงที่ดินนะคะสามารถขับตาม GPS ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะหรือสามารถดูภาพ360 องศาใต้ลิงก์นี้ก็ได้นะคะสำหรับท่านไหนที่มาดูก็น่าจะต้องขับรถมาจากด้านหลังนะคะซึ่งก็คือถนนสิงห์บุรีบางระจันนะคะเข้ามาด้านในนะคะก็จะเป็นถนนลาดยางอยู่ติดกับแปลงที่ดินนะคะบรรยากาศแล้วก็ลมดีมากๆเลยค่ะสำหรับที่แปลงนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะแค่ประมาณ110 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะขับรถแป๊บเดียวก็ถึงค่ะและอยู่ใกล้ๆถนน4 เลนนะคะถนนสิงห์บุรีบางระจันนะคะตามองเห็นเลยนะคะเห็นไหมคะแค่ประมาณ100 เมตรเท่านั้นนะคะเห็นไหมคะรถวิ่งเนี่ยคือเรามองเห็นด้วยสายตาเลยค่ะเจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดนะคะและก็ย้ำเลยว่าแปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนส4 จพร้อมโอนค่ะถนนน้ำไฟสาธารณูปโภคครบครันเลยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะซาร่ากับทีมพาดูที่นะคะก็อยู่ที่หมู่ที่7นะคะตำบลต้นโพอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะตอนนี้นะคะซาร่าก็อยู่ที่ถนนสิงห์บุรีบางระจันนะคะซึ่งเป็นถนน4 เลนนะคะวันนี้เราก็มีพื้นที่ที่ดินแบ่งขายสวยๆนะคะโฉนดคุดแดงนส4 จนะคะพร้อมโอนมากๆซึ่งฝั่งตรงกันข้ามแปลงที่ดินนะคะก็จะเป็นคลองชลประทานนะคะซึ่งที่นี่ซาร่าบอกได้เลยว่าเด็ดมากๆนะคะทั้งน้ำทั้งไฟและก็สาธารณูปโภคสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆเลยทีเดียวนะคะซึ่งแปลงที่ดินนะคะก็จะเข้าไปในซอยนี่เองนะคะปากซอยก็จะมีกาแฟอร่อยๆนะคะกาแฟริมคลองถ้าเกิดว่าใครมานะคะก็สามารถแวะมาชิมมาทักกันได้นะคะแม่ค้าน่ารักมากๆซึ่งทางเข้าของแปลงที่ดินนะคะก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับทางเข้าวัดสะอาดราชบำรุงนะคะซึ่งก็เข้าไปในซอยนี่เองค่ะมาเลยสำหรับฝั่งตรงกันข้ามแปลงที่ดินที่ซาร่าจะพาไปดูวันนี้นะคะก็จะมีคลองน้อยแต่ว่าคลองน้อยใหญ่มากๆเลยนะคะเป็นคลองที่ใหญ่มากๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อที่ดินเป็นบ้านสวนหรือว่าทำเกษตรท
ทำกิจการที่ต้องใช้น้ำนะคะที่แปลงนี้เหมาะมากๆเพราะว่าอยู่ติดใกล้ๆคลองน้อยนะคะหรือว่าคลองที่มาจากแม่น้ำน้อยค่ะซาร่าก็อยู่ในโครงการสิรินดา88นะคะตั้งอยู่หมู่ที่7ตำบลต้นโพอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีจ้าที่ดินแปลงนี้นะคะก็เป็นที่ดินที่ถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะมาสร้างที่พักอาศัยได้เลยนะคะที่แปลงนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆวัดยวดนะคะแค่ประมาณ1กิโลเมตรเท่านั้นนะคะก็อยู่ใกล้ๆวัดหลวงปู่บุตรดานะคะก็ประมาณ 1.1 กิโลซึ่งถนนด้านหลังนะคะก็คือถนนสิงห์บุรีบางระจันนะคะซึ่งถ้าเราขับเรื่อยๆนะคะผ่านเส้นนี้ถ้ามุ่งหน้าไปทางบางระจันนะคะที่แปลงนี้ก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนบางระจันนะคะแค่ประมาณ2 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะที่แปลงนี้นะคะทางเข้าก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะซึ่งเข้ามาในแปลงที่ดินนะคะจะมีไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมแล้วนะคะมีพร้อมให้บริการเลยแล้วก็ย้ำชัดๆว่าที่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนส4 จอค่ะสาธารณูปโภคครบครันนะคะและก็เจ้าของพร้อมที่จะยื่นกู้สินเชื่อกับธนาคารให้ด้วยค่ะถนนในโครงการนะคะกว้าง6 เมตรค่ะเป็นถนนหินคลุกนะคะซึ่งแปลงที่ดินนะคะก็จะอยู่2 ฝั่งของถนนในโครงการค่ะสามารถปลูกบ้านหันหน้าชนกันได้นะคะถ้าเกิดว่าแปลงที่ดินนะคะด้านซ้ายมือของซาร่าจะหันออกถนนในโครงการนะคะเป็นทิศตะวันออกนะคะส่วนแปลงขวามือนะคะก็จะหันหน้าออกถนนโครงการเป็นทิศตะวันตกค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะหรือเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อแปลงที่ดินนะคะแล้วอยากจะปลูกบ้านนะคะสามารถปรึกษาแบบบ้านได้ฟรีนะคะติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะคะที่แปลงนี้เจ้าของที่ดินขายเองเหมือนเดิมค่ะพร้อมต้อนรับนะคะสำหรับ8 ครอบครัวนะคะซึ่งแต่ละแปลงนะคะก็เนื้อที่ประมาณ100 ตารางวานะคะราคาตารางวาละ 4,900 บาทเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าสนใจนะคะสามารถติดต่อคุณปลานะคะเจ้าของแปลงที่ดินได้เลย0933978996นะคะเป็นเบอร์เจ้าของโดยตรงสามารถโทรมาติดต่อสอบถามปรึกษาหรือว่าต่อรองราคาได้เลยนะคะคุณปลายินดีนะคะที่จะให้คำปรึกษาทุกเคสทุกกรณีนะคะหรือถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากที่จะติดต่อทางไลน์นะคะสามารถแอด ID ไลน์ตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะซาร่าย้ำเลยว่าเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะค่าใช้จ่ายในการโอนคุณปลาหรือว่าเจ้าของที่ดินเป็นคนออกให้ทั้งหมดนะก็สามารถที่จะสอบถามต่อรองราคาได้นะคะถ้าชอบจริงๆนะคะเรามาคุยกันค่ะสำหรับสถานที่ใกล้เคียงแปลงที่ดินนะคะโรงพยาบาลสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะวิทยาลัยอาชีวะสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่4 กิโลเมตรค่ะวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่4 กิโลเมตรเห็นไหมคะว่าในระยะแค่4 กิโลเมตรมีทั้งโรงพยาบาลมีทั้งสถานศึกษานะคะต่อไปเรามาดูห้างสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆกันนะคะ Global House นะคะอยู่ใกล้ๆแค่4 กิโลเมตรเหมือนกันจ้าโลตัสสิงห์บุรีนะคะห่างแค่6 กิโลเมตรแมคโครสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่8 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะส่วนอาหารแม่ลาปลาเผานะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะท็อปพลาซ่าสิงห์บุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นไพบูลย์ไก่ย่างนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่6 กิโลค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาพื้นที่สำหรับปลูกสร้างที่พักอาศัยนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะถือว่าตอบโจทย์เป็นลำดับต้นๆของจังหวัดสิงห์บุรีเลยนะคะเพราะว่าสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ private นะคะแต่ว่าอยู่ไม่ไกลจากสถานที่อำนวยความสะดวกของตัวเมืองสิงห์บุรีเลยค่ะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากเหมายกแปลงนะคะก็สามารถติดต่อคุณปลาเบอร์นี้ได้เลยมีราคาส่งแน่นอนค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่มาดูแปลงที่ดินนะคะสามารถขับตาม GPS ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะหรือสามารถดูภาพ360 องศาใต้ลิงก์นี้ก็ได้นะคะสำหรับท่านไหนที่มาดู
ก็น่าจะต้องขับรถมาจากด้านหลังนะคะ ซึ่งก็คือถนนสิงห์บุรีบางระจันนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นถนนลาดยางอยู่ติดกับแปลงที่ดินนะคะ บรรยากาศแล้วก็ลมดีมากๆเลยค่ะ